รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับผมน่านใครๆอาจจะเรียกผมว่าเชฟแต่จะบอกอะไรให้ผมก็แค่คนชอบทำอาหารการทำอาหารสำหรับผมนะครับเป็นเรื่องทั้งสนุกแล้วก็ท้าทายเพราะว่าได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลานี่มาทำอาหารด้วยกันนะครับถ้าผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ Cook it yourself ครับช่วงใกล้สิ้นเดือนหลายๆคนคงจะเริ่มหันไปพึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันแล้วใช่ไหมครับแต่จะให้กินทุกวันเนี่ยก็ใช่ที่ผมรู้กันหมดพอดีวันเนี้ยผมมีเมนูสุดประหยัดจะมาแนะนำที่จะประทังชีวิตคุณในช่วงสิ้นเดือนอย่างมีคุณภาพไปดูกันเลยครับหลายคนอาจจะงงนะครับว่าเมนูพะโล้เนี่ยมันประหยัดยังไงจริงๆมันแอบจะฟังดูแพงนะครับแต่ว่าเราใช้วิธีลงทุนวันนี้เพื่อชีวิตที่สดใสในวันข้างหน้านะครับเพราะว่าอะไรว่าพะโล้เนี่ยนะครับเป็นเมนูที่ทำครั้งเดียวกินได้อีก1อาทิตย์ประหยัดทั้งเวลาและที่สำคัญก็คือว่าพะโล้เนี่ยยิ่งต้มยิ่งอร่อยนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูว่าพะโล้เราประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับมีหมู3ชั้นวันนี้ใช้แบบอย่างงามอะราคา160 บาทซึ่งตัววัตถุดิบที่แพงที่สุดในหม้อนี้แล้วนะครับใช้ประมาณ400 กรัมก็ต้นทุนประมาณสัก60 กว่าบาทต่อมาครับคือไข่เราใช้8ฟองซื้อฟองละ3 บาท 50 4 บาทก็ตกประมาณสัก32 33 35 บาทแล้วแต่ขนาดของไข่นะครับเต้าหู้นะครับเต้าหู้แข็งเนี่ยก้อนหนึ่ง9 บาทเองเต้าหู้พวงเนี่ย15 ก้อนเนี่ยตก12 บาทถูกมากนะครับโป๊ยกั๊กอบเชยเนี่ยเขามีขายเป็นซองก็5 บาทรากผักชีกระเทียมพริกไทยพวกนี้5 บาทนะครับแล้วก็มีน้ำตาลปี๊บน่าจะถูกกว่า5 บาทให้2 บาทพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเราต้องเสียตังค์130ติดพอหารจำนวนมื้อออกมาโอ้โหถูกมากเดี๋ยวเราลองมาดูเลยว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาทอดเต้าหู้กันก่อนนะครับหั่นเต้าหู้ให้เป็นลูกเต๋านี่ง่ายมากเต้าหู้นะครับต้องเอามาทอดอีกรอบหนึ่งเต้าหู้พวงก็ต้องทอดเต้าหู้แข็งก็ต้องทอดเต้าหู้พวงเนี่ยเขาจะฟุบเวลาเอาไปต้มกับพะโล้มันจะดูดน้ำพะโล้เข้าไปนะเวลากินเนี่ยแหลมเลยแหลมทอดให้เขาเปลี่ยนสีนิดเดียวพอเอาขึ้นเลยแล้วต่อมาก็เต้าหู้แข็งลงทอดเต้าหู้แข็งเนี่ยเอาทอดให้ข้างนอกเขาเหลืองสวยเพราะว่าเวลาเอาไปต้มกับพะโล้แล้วเนี่ยจะได้ไม่เละเหลืองแล้วเรียบร้อยพอเราทอดเต้าหู้เสร็จแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่จะต้มน้ำพะโล้กันน้ำตาลปี๊บเนาะเราจะเอามาตั้งไฟให้เป็นคาราเมลก่อนสีพะโล้เราจะได้สวยงามมีกลิ่นหอมเวลาทำคาราเมลนะครับต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับเพราะว่าเวลาไหม้แล้วมันจะคืนกลับมาไม่ได้นะครับตอนนี้สีน้ำตาลเริ่มเปลี่ยนแล้วพอสีเขาเริ่มมาก็ช่วยคนนิดนึงนี่สีประมาณนี้กำลังงามเลยนี่กำลังงามพอน้ำตาลเราได้สีที่ต้องการแล้วนะครับเทน้ำเปล่าลงไปเลยเราจะใส่น้ำประมาณสัก8 ถ้วยเทน้ำเปล่าปุ๊บคาราเมลของเราจะแข็งไม่ต้องตกใจนะครับค่อยๆต้มให้น้ำเดือดปุ๊บเนี่ยคาราเมลก็จะกลับมาละลายในน้ำพอระหว่างรอที่เดือดนะครับเราจะมาเตรียมเครื่องสมุนไพรเราก็จะใช้รากผักชี4 รากกระเทียมประมาณนี้กำมือเนี่ยพริกไทยเม็ดเลยปุ๊บโอ้ปิ้นไอ้3ตัวนี้เราจะเอามาบุบนะครับบุบให้พอแตกพอนะครับพอแล้วเสร็จปุ๊บนะครับเราก็เอามาลงหม้อเลยโอ้ยหอมต่อด้วยโป๊ยกั๊ก3-4 ดอกที่อบเชย2 ก้านใหญ่เนี่ยเอาไปคั่วในกระทะให้หอมก่อนใส่ไปเลยเนาะอบเชยหั่นท่อนหน่อยเนาะปุ๊บใส่เข้าไปผงมะโล้ใส่ไปเลยพี่น้องคนวันนี้เราใช้เนื้อสัตว์เป็นหมู3 ชั้นนะครับน้ำพะโล้เนี่ยพอมันได้ไขมันรสชาติของหมูออกไปเนี่ยมันสุดยอดจริงๆอ่ะแล้วยิ่งต้มยิ่งอร่อยหั่นหมูเป็นชิ้นเหมือนทำสตูชิ้นใหญ่ๆหน่อยการหั่นชิ้นใหญ่เนี่ยจะทำให้แบบความชุ่มฉ่ำของ
เนื้อสัตว์มันอยู่เต็มที่เวลากินเข้าไปละลายในปากอร่อยกว่าหั่นชิ้นเล็กถ้าไม่ชอบหมูจะใช้ไก่พวกน่องไก่ก็ได้นะครับเอาหมูลงต้มให้สุกนะครับตอนที่น้ำพะโล้เราเดือดจัดๆนะครับเพราะว่าจะได้ไม่คาวพะโล้เนี่ยเราต้องปรุงน้ำให้เรียบร้อยตั้งแต่แรกเวลาเราเอาไข่เราเอาเต้าหู้เราเอาหมูไปเคี่ยวเนี่ยน้ำพะโล้มันจะเข้าไปในเนื้อหมูเนื้อไข่เต้าหู้เวลากินเนี่ยไม่ต้องตักน้ำราดก็อร่อยพอหมูสุกนะครับปรุงรสต่อเลยซีอิ๊วขาวแวบก็ให้ซอสปรุงรสแวบมันหอยไปหน่อยสุดท้ายเราใช้เกลือนะครับคนให้เข้ากันวันนี้ไข่เราต้มให้สุกไว้เลยปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะครับเตรียมลงต้มกับน้ำพะโล้ของเราเต้าหู้อันนี้คือพะโล้แบบเครื่องเต็มๆมีทุกอย่างที่ต้องการพอพะโล้เรากลับมาเดือดอีกครั้งนะครับหรี่ไฟให้เดือดอ่อนๆนะครับแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ให้แง้มนิดนึงถ้าเราเปิดไปสุดเลยเนี่ยไอ้น้ำมันก็จะระเหยออกทำให้น้ำพะโล้เรางวดเร็วมากมันก็จะเค็มเกินไปเคี่ยวไป2 ชั่วโมงเลยนะครับทิ้งไว้โหตอนนี้ได้ที่แล้วตอนนี้พะโล้ของเราอัดแน่นมากกว่าเดิมเพราะว่าน้ำงวดลงไปเยอะนะครับเราก็ต้องชิมน้ำซะหน่อยไม่เหมือนเดิมจริงๆเพราะว่าหมูนะครับมันละลายลงไปในน้ำสีพะโล้เนี่ยสังเกตนี่ไม่ขาวเหมือนเดิมกลายเป็นสีพะโล้ที่ควรจะเป็นหมู3 ชั้นของเราดูดน้ำพะโล้เข้าไปเต็มเปี่ยมแถมกินเนื้อหมูกับมันแล้วก็หนังหมูนุ่มๆเนี่ยโอ้เดี๋ยวลองชิมกันเดี๋ยวให้พูดเดี๋ยวมากินไข่กันต่อหั่นไข่ดูงามเลิศในปัตตภีไข่เราเนี่ยจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆส่วนไข่แดงเนี่ยก็จะไม่ได้จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มเหลืองเข้มนะครับสังเกตดูได้สุดยอดเดี๋ยวชิมแบบเต็มคำเอาทุกอย่างผสมกันนะครับชอบตอนนี้ที่สุดแล้วคอมบิเนชันนี้นะครับถ้ากินกับข้าวสวยหอมมะลิหุงสุกนุ่มๆนะมื้อประหยัดของคุณเนี่ยจะไฮโซทุกเดือนขอบอกเดี๋ยวให้พูดอาหารสุดประหยัดในช่วงสิ้นเดือนยังไม่หมดเพียงแค่นี้ช่วงต่อไปพบกับกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาหอมๆกับข้าวผัดปลาทูรสจัดจ้านแสนอร่อยติดตามชมนะครับ